สวัสดีค่ะพบกับ Easy Food by ชยาอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้มาชวนทุกคนทำเค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมค่ะสูตรเค้กง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำกล้วยหอมสุกงอมค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วนำไปปั่นรวมกับน้ำตาลทรายแดงค่ะแล้วก็นมข้นจืดค่ะจากนั้นก็เปิดเครื่องปั่นค่ะแล้วก็ปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะปั่นให้ส่วนผสมเหลวเป็นน้ำแล้วก็เข้ากันดีนะคะประมาณแบบนี้ค่ะสีจะเข้มหน่อยนะคะเพราะว่าเราใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะจากนั้นค่ะเทส่วนผสมลงไปในภาชนะค่ะแล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปใส่เกลือค่ะน้ำมันพืชค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะใส่แป้งเค้กลงบนที่ร่อนค่ะตามด้วยเบกกิ้งโซดาและผงฟูค่ะจากนั้นก็ร่อนของแห้งลงในส่วนผสมนะคะพอร่อนจนหมดแล้วก็ให้เราใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนอย่าให้เหลือเม็ดแป้งนะคะให้ส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราไปตีไข่ขาวค่ะเราใช้ไข่ขาวเบอร์2นะคะจำนวน3ฟองค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นก็ใส่ครีมออฟพาทาค่ะถ้าไม่มีก็สามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูได้ค่ะจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะเราจะแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งนะคะขณะที่ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูแล้วก็มีสีขาวนวลนะคะเราจะใช้ความเร็วระดับปานกลางค่อนไปทางเร็วสูงค่ะแล้วแต่เครื่องตีของแต่ละท่านนะคะค่ะตีไข่ขาวให้ขาวนวลนะคะเป็นเงาแล้วก็ตั้งยอดอ่อนค่ะประมาณนี้ค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำนะคะประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะเสร็จแล้วก็นำไปผสมในส่วนผสมของไข่แดงและแป้งที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะคะโดยเราจะแบ่งไข่ขาวใส่แล้วก็คนตะล่อมจำนวน3ครั้งนะคะคนตะล่อมส่วนผสมกับไข่ขาวด้วยความเบามือนะคะเพื่อเค้กจะได้ไม่มีฟองอากาศค่ะแล้วก็ไม่ยุบด้วยค่ะใส่ส่วนผสมให้หมดแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปใส่พิมพ์เค้กค่ะเราใช้พิมพ์เค้กขนาดสี่เหลี่ยม6 x 6 นิ้วค่ะกรุด้วยกระดาษไขนะคะจะทาน้ำมันหรือเนยที่ก้นพิมพ์หรือไม่ทาก็ได้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำไปเข้าอบค่ะใช้ไม้คนแบบนี้เพื่อไล่อากาศนะคะเราจะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างค่ะใช้เวลาประมาณ 25-30 นาทีค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะก็ให้เรากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวนะคะจากนั้นก็พักเอาไว้ให้เย็นค่ะพอเค้กเย็นแล้วนะคะเราจะนำออกจากพิมพ์ค่ะเค้กชิฟฟ่อนถ้าเขาสุกดีแล้วนะคะสามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะแล้วก็คว่ำหน้าเค้กลงนะคะเขาก็จะหลุดออกมาง่ายๆเลยค่ะคว่ำหน้าเค้กลงนะคะแล้วก็พิมพ์ออกค่ะจากนั้นก็ดึงกระดาษออกค่ะก็จะได้ก้นเนียนๆแบบนี้เลยนะคะที่ดูยับๆเพราะว่ากระดาษเราไม่เรียบนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะตัดขอบด้านข้างนะคะดูเนื้อเค้กกันค่ะกลิ่นหอมมากนะคะเพราะว่าเราใช้กล้วยสุกงอมนะไม่ได้ใส่กลิ่นนะคะเดี๋ยวพอตัดขอบเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆค่ะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด9ชิ้นนะคะตัดด้านละ3ค่ะสามารถใช้มีดตัดเค้กตัดได้เลยนะคะเนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะแล้วก็หอมกล้วยหอมมากๆค่ะตัดเสร็จแล้วค่ะจะได้ทั้งหมด9ชิ้นประมาณนี้ค่ะนุ่มแล้วก็หอมมากนะคะพอกดลงไปเนี่ยเนื้อเค้กจะเด้งกลับออกมาแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันรสชาติของเค้กจะไม่หวานมากนะคะเหมาะสำหรับท่านผู้ใหญ่เลยค่ะที่คุมน้ำหนักคุมน้ำตาลนะคะแล้วก็หอมกล้วยหอมมากๆค่ะท
ถ้าใครชอบหวานก็สามารถเติมน้ำตาลได้อีกนะคะเสร็จแล้วค่ะสำหรับเค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ